อนเนี่ยยังคงหลังหนายังคงใจดี ห้อง จอม มันขอก็ยังอ่ะนั่งมือเนี่ย มาหัวรอเบิ้งเอาตัวไหนดิ หนูแบบกิน จำโมเมมัน ทำไม่หนาไปขนาด จำโม อยากโดน โมนมัดโคนใส่เอ้ยใส่แล้วจำไปเออ พูดเขาเสือของปั่นเดียวของเราปั่นเดียว ให้ตามมามีมือมักมือปืน เปี้ยลูก มัก ไอ้ลูกด้วยอันนี้คือที่กระตุกลุงเลยปลาขายน้ำแห้ง
ตุ๊ดนี่ยังไงนะเจ๊กูเดี๋ยวปีเจ้า อีแซ่บนี่มันบักเขียบจังจ้ะไม่พอปุ่มมือเนี่ยเขียบก็จะน้อยนะเขาห้วนนี่หน่อยอะไรอยู่เตรียมมาห้วนได้ลูกห้วนล้างเลยจ้ะนี่ดีเลยค่ะหลายวันนี้ห้วนบ่ Nào, hai nước nông. Cái qua này. Ấm.